บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐถูกผู้ประท้วงต่อต้านอิสราเอลขัดจังหวะการให้การในสภาคองเกรสโดยผู้ประท้วงต่างตะโกนตอกหน้าบลิงเคนว่าเป็นอาชญากรสงครามพร้อมขอร้องให้หยุดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ได้แล้วที่สภาคองเกรสของสหรัฐนายแอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐจะต้องมีการให้การเกี่ยวกับนโยบายของอิสราเอลต่อคณะกรรมการความสัมพันธ์ต่างประเทศของวุฒิสภาเป็นเวลา2 วันอย่างไรก็ดีตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นก็มีผู้ประท้วงต่อต้านอิสราเอลได้ขัดจังหวะบลิงเคนอยู่ตลอดเวลาซึ่งตำรวจก็ได้พยายามที่จะนำทุกคนที่ลุกขึ้นประท้วงออกจากพื้นที่ไปอย่างยากเย็นรวมถึงสว.เบนคาร์ดินประธานในที่ประชุมก็ได้เตือนว่าใครก็ตามที่ขัดจังหวะจะต้องถูกนำตัวออกไปแต่ก็ไม่สามารถขัดขวางการกระทำของเหล่าผู้ประท้วงได้เลยโดยคนแรกนั้นเป็นชายคนหนึ่งที่ลุกขึ้นยืนแล้วตะโกนชื่อของเด็กชายวัย6 ขวบที่มีรายงานว่าถูกสังหารในฉนวนกาซาแล้วยังตะโกนด้วยว่าบลิงเคนคุณจะต้องถูกจดจำในฐานะคนขายเนื้อแห่งกาซาคุณจะต้องถูกจดจำจากการสังหารชาวปาเลสไตน์ผู้บริสุทธิ์ส่วนหญิงสูงอายุคนหนึ่งก็คอยตะโกนออกมาหลายครั้งว่าหยุดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ได้แล้วหลังจากนั้นเมื่อเหตุการณ์เริ่มสงบบลิงเคนกำลังจะเริ่มกล่าวอีกครั้งจู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งรีบวิ่งไปที่โต๊ะของบลิงเคนจนบลิงเคนถึงกับสะดุ้งผู้หญิงคนดังกล่าวได้ถือป้าย2 ป้ายที่เขียนว่าอาชญากรสงครามพร้อมตะโกนว่าบลิงเคนเป็นอาชญากรสงครามเขาเป็นอาชญากรสงครามเลือดของชาวปาเลสไตน์ 40,000 คนอยู่ในมือของเขาต่อมาก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งตะโกนด้วยว่าบลิงเคนคุณกำลังสนับสนุนการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในฉนวนกาซามีหลุมศพจำนวนมากอยู่นอกโรงพยาบาลคุณเป็นอาชญากรสงครามทั้งนี้เมื่อถึงเวลาที่สามารถให้การได้บลิงเคนได้ย้ำถึงการสนับสนุนของคณะบริหารของประธานาธิบดีโจไบเดนที่มีต่ออิสราเอลว่าในตะวันออกกลางเรากำลังยืนเคียงข้างอิสราเอลในความพยายามเพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันที่ 7 ตุลาคมจะไม่เกิดขึ้นอีกในขณะที่เราก็จะทำทุกอย่างที่เราสามารถทำได้เพื่อยุติความทุกข์ทรมานอันน่าสยดสยองของมนุษย์ในฉนวนกาซาและป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งแพร่กระจายออกไปนอกจากนี้ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็มีความพยายามอย่างมากเพื่อให้ไปถึงซึ่งข้อตกลงที่ตนคิดว่าเราเข้าใกล้ไปมากแล้วยังมีกาตาร์อียิปต์และประเทศอื่นๆมีส่วนร่วมในความพยายามครั้งนี้ด้วยซึ่งตนก็คิดว่ายังมีความเป็นไปได้อยู่สำหรับการประท้วงนั้นได้กลายเป็นสิ่งที่พบเห็นได้ทั่วไปมากขึ้นโดยเฉพาะในเวลาที่บลิงเคนปรากฏตัวเพราะบลิงเคนได้กลายเป็นหน้าตาของรัฐบาลไบเดนเกี่ยวกับสงครามอิสราเอลและฮามาสไปแล้วทั้งนี้การประท้วงเรื่องสงครามของอิสราเอลต่อฉนวนกาซาเริ่มต้นขึ้นเมื่อบลิงเคนและนายพลลอยด์ออสตินรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐให้การเป็นพยานเมื่อวันที่ 31 ตุลาคมปีที่แล้วเกี่ยวกับคำขอของไบเดนเพื่อขอความช่วยเหลือด้านความปลอดภัยสำหรับยูเครนและอิสราเอลซึ่งพวกเขาถูกผู้ประท้วงขัดจังหวะอยู่ตลอดเวลารวมถึงยังมีนักเคลื่อนไหวหลายสิบคนได้ชูมือที่ทาสีแดงเพื่อแสดงถึงการประท้วงด้วยเลือดด้วยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาการประท้วงได้ทวีความรุนแรงมากขึ้นทั่วทั้งสหรัฐโดยเฉพาะช่วงล่าสุดในเขตรั้วมหาวิทยาลัยที่นำไปสู่การจับกุมนักศึกษากว่าหลายพันคนทั้งนี้การประท้วงที่รุนแรงมากขึ้นยังได้เพิ่มความกังวลต่อการหาเสียงของไบเดนว่าผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่มีอายุน้อยจะไม่พอใจกับนโยบายของประธานาธิบดีเกี่ยวกับสงครามอิสราเอลและฮามาสจนอาจจะถอนตัวจากการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้โดยผลสำรวจล่าสุดของ YouGov บริษัทวิจัยข้อมูลและสำรวจความคิดเห็นสาธารณะระดับโลกพบว่าชาวอเมริกันส่วนมากมีแนวโน้มที่จะลงคะแนนให้กับไบเดนหากไบเดนมีการเปลี่ยนนโยบายของฉนวนกาซาทั้งเรื่องของการหยุดยิงทันทีและถาวรเงื่อนไขการช่วยเหลืออิสราเอลและการรับรองว่าความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจะเข้าสู่ฉนวนกาซาได้อย่างเต็มที่